ห้วยมงคลค่ะก็วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแดดแรงมากขอให้หนูเป็นเด็กดีเด็กเก่งเรียนเก่งของอินดี้เป็นใบโพทองแล้วกันน่ารักดีอ่ะครับสาธุครับผมก่อนสาธุครับสาธุค่ะไม่ได้ห่วงเราไม่หนูจิ้มไม่ต้องให้น้องจิ้มน้องน้องเอาไปไม่ได้ลูกไม่ได้สาธุเนี่ยมีดูดิมีดูดิน่ารักลูกจะหิวไหมนั่นคืออย่างนี้แล้วก็เอาถุงมาเนี่ยไปดิจ้ะไอ้นี่พยายามก้มกินจะให้ถึงเหรอพยายามกินไอ้ย้อนนี่แน่เอาย้อนไปตีไอ้นี่ย้อนนี่แน่ไม่ยอมปล่อยไม่ได้เลยวิ่งมาเต็มเลยค่ะนี่ไงลูกอย่างนี้ลูกอยากจะกินนี่ลูกอย่างนี้ลูก